ขายดีลูกจะหาคนซื้อไม่มี เมื่อก่อนหมูโลนึง60 บาท เดี๋ยวนี้โอ้โหเกือบ200แล้วลูกของผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือเสาวรีก็2 บาทเดี๋ยวนี้35-40เงินเฟ้อมันหมายถึงราคาสินค้าบริการสูงขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดชาวบ้านเขารู้สึกว่าตอนนี้ของแพงจังเลยเนี่ยอันนี้ก็คือเขาได้ประสบกับเงินเฟ้อแล้วเพียงแต่เขาไม่ได้เรียกว่าเงินเฟ้อเขาเรียกว่าของแพงถ้าต่อมื้อมีแน่ๆ50 บาทผมกินจะเป็นร้อยเนี่ยแล้วเทียบกับเมื่อก่อนพอๆเนี่ยครับแต่คือแต่ก่อนยังจะหาเงินได้ง่ายกว่าตอนนี้หาเงินยากเมื่อก่อนเคยมีแหวนมีทองแต่นี่ขายหมดแล้วขายหมดแล้วสมัยก่อนมันก็อย่างเงี้ยของแพงแต่เราก็หาเงินซื้อได้เพราะมันรายได้มันดีเดี๋ยวนี้รายได้มันก็หดแต่ของมันก็ยังแพงขึ้นน่ะอันนี้คือแปลว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีความเข้าใจถ้าเกิดของแพงรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเขาก็ซื้อของได้เท่าเดิมฉะนั้นจริงที่เขากังวลคือเขาจะซื้อของได้เท่าเดิมไหมคือจำนวนของที่เราซื้อได้จากรายได้ก้อนหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่ารายได้แท้จริงสมมติมีเงิน100 บาทแต่เดิมก๋วยเตี๋ยวราคา5 บาทซื้อได้ที่20 ชามตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวราคา25 บาท30 บาทซื้อได้ 3-4 ชามเองฉะนั้นเวลารายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยไอ้เจ้ารายได้แท้จริงมันลดลงก็คือของที่ซื้อได้จะน้อยลงเรื่อยๆถามว่าสุดท้ายแล้วรายได้แท้จริงของคนยังเท่าเดิมไหมเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเรามีรายได้แล้วยังสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวกินได้ทุกวันอันนั้นก็อาจจะบอกได้ว่าเรายังมีรายได้แท้จริงเท่าเดิมนะพอราคาเพิ่มขึ้นค่าแรงก็เพิ่มต้นทุนเพิ่มราคาเพิ่มอีกก็สลับกันไปมาแบบนี้ฉะนั้นวิธีดูง่ายๆว่าสุดท้ายในปัจจุบันเราประสบปัญหาเงินเฟ้อแค่ไหนก็ต้องดูว่าเงินที่เรามีในกระเป๋าซื้อก๋วยเตี๋ยวได้จำนวนชามเท่าเดิมหรือเปล่าถ้าดูราคาเราอาจจะถูกหลอกโดยตัวเลขที่ดูจริงต้องดูจำนวนชามก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อได้ถ้าเป็นเงินเฟ้อทั่วไปอันนี้ก็เรียกอินเฟลชันก็คืออัตราการเพิ่มของราคาสินค้าบริการเป็นบวกแบบที่2ก็คืออัตราเงินเฟ้อลดลงใช้คำว่า disinflation อันนี้คือแปลว่าอัตราการเพิ่มของราคายังเพิ่มอยู่แต่เพิ่มในอัตราที่ลดลงเช่นปีนี้เพิ่ม 5% ปีต่อมายังเพิ่มอยู่แต่เพิ่มแค่ 4% แบบสุดท้ายคือเงินฝืดก็คือเงินเฟ้อติดลบแปลว่าระดับราคาไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ระดับราคาลดลงซึ่งถามว่าราคาลดลงเรื่อยๆดีไหมจริงๆต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการที่ราคาลดลงเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่สื่อว่าเศรษฐกิจมันไม่ขยายตัวแล้วมันหดตัวอาจจะเปรียบเทียบได้ว่าเงินเฟ้อเหมือนอุณหภูมิร่างกายคนตัวเย็นคือตายฉะนั้นร่างกายต้องมีอุณหภูมิที่พอเหมาะแต่ว่าถ้าเกิดสูงเกินไปเป็นไข้อันนี้ไม่ดีมันยังไงอ่ะมันก็ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วย ประเทศไทยมี2หน่วยงานหลักหน่วยงานแรกคือกระทรวงพาณิชย์นี่จะเป็นคนที่คอยไปติดตามดูราคาสินค้าบริการตามตลาดตามซุปเปอร์มาร์เก็ตว่าราคามันเหมาะสมไหมมีใครโกงราคาหรือเปล่าเอามาคำนวณเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคแต่คนที่คุมตัวอินเฟลชันจริงๆคือธนาคารแห่งประเทศไทยจริงๆมันเป็นเป้าหมายของธนาคารประเทศไทยด้วยซ้ำมันมีสิ่งที่เรียกว่า inflation targeting ก็คือการดำเนินนโยบายการเงินเพื่อมุ่งเป้าว่าอัตราเงินเฟ้อจะต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมซึ่งในปี62เนี่ยอัตราเงินเฟ้อต่ำกว่า 1% แพงขึ้นมากเลยต้นทุนซื้อผักนี่500-600ก็พอแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นพันทุกทีนั้นจะได้1,400-1,500แล้วเนี่ยได้เนี่ยให้ดูเลยเนี่ยยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยลงทุนไป 2,000เนี่ยของแพงเนี่ยคืออาจจะเป็นเพราะเขาไปซื้อปัจจัยการผลิตบางอย่างแล้วมันก็แพงอาจจะเป็นผักแพงหมูแพงซึ่งไอ้ฝั่งเนี้ยมันอาจจะอธิบายได้หลายปัจจัยนะอย่างเช่นแบบปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องการเกษตรอะไรก็ว่าไปไอ้ฝั่งที่ไม่มีคนซื้อเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงซึ่งอาจจะไม่ได้โยงกับเรื่องเงินเฟ้อก็ได้งั้นเรามาลองดูสิ่งที่เรียกว่าตะกร้าเงินเฟ้อเพื่อช่วยอธิบายความรู้สึกของแพงกันดีกว่าในระยะ10 ปีที่ผ่านมาดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI จริงๆแล้วไม่ได้ปรับขึ้นสูงมากนักเพราะมีทั้งสินค้าและบริการที่แพงขึ้นและก็ถูกลงในส่วนที่แพงขึ้นมันจะเป็นสินค้าในหมวดอาหารค่าเดินทางค่าเช่าบ้านในขณะที่สินค้าที่ราคาถูกลงเรื่อยๆเป็นสินค้าหมวดเทคโนโลยีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทีนี้เมื่อสินค้ากลุ่มหลังไม่ใช่ของที่ชาวบ้านซื้ออยู่เป็นประจำจึงไม่รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลดลงเมื่อเทียบกับสินค้าหมวดแรกที่ต้องใช้จ่ายอยู่เป็นประจำทุกวันและทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นรับมือยังไงกับเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆระยะสั้นเองอาจจะต้องอาศัยการสำรวจตลาดเนาะว่าอะไรที่มันแพงเราอาจจะสลับไปซื้อของที่ถูกลงอันนี้ก็อาจจะพอช่วยได้ในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวจริงๆเนี่ยการที่ทำให้ค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นตามเป้าหมายของเงินเฟ้อที่ประกาศโดยธนาคารแห่งประเทศไทยมันทำให้เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำมันไม่เป็นประเด็นทางการเมืองเพราะว่าสุดท้ายมันก็เพิ่มอัตโนมัติอย่างผมไปอยู่ต่างประเทศมาที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยของทุกอย่างเรารู้เลยว่าจะเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อทุกปีกระทั่งรายได้ของทุกคนก็เพิ่มขึ้นตามนั้นทุกปีเหมือนกัน